เฮ้ยเรื่องร้ายวันนี้เป็นเรื่องดีวันหน้าอาจารย์ผิงบอกแล้วจากตัวอย่างของอดีตเจ้าเมืองอาจมีวิธีที่ช่วย จริงเหรอ เอ้า คัมภีร์โอวาท มีวิธีหนึ่งคือการเสนอชื่อรับรองผู้มีความสามารถเลื่อนตำแหน่งเป็นขุนนางได้เจ้าดูสิ นี่ไงนี่ไง สุดยอดไปเลย แต่ว่าการสอบคัดเลือกเพิ่งจะเริ่ม สู้เรารอให้ถึงหลังประกาศแล้ว ค่อยวางแผนแล้วกัน ได้ แล้วแต่เจ้าเลย มีความสุขไหม งั้นครั้งนี้หัวข้อคืออะไรบ้าง เรื่องปกครองผู้คนและแก้ปัญหาบ้านเมือง ทุกท่านตอบอย่างไร ก็ต้องปกครองผู้คนก่อนสิ การแก้ปัญหาบ้านเมือง เป็นบทความของผู้เข้าสอบเมื่อไม่กี่ปีก่อนนะข้าท่องจนขึ้นใจแล้ว หลักการต้นฉบับคือปกครองผู้คนครั้งนี้ข้าคงไม่พลาดแล้วล่ะ หากจะให้ข้าพูดนะ ข้าเอ็นเอียงไปทาง ปกครองขุนนางก่อน เพียงควบคุมขุนนางให้ดี ถึงจะทำให้ผู้คนได้ประโยชน์ อาจารย์ก็เคยพูดกับข้าก็เลยตอบปกครองขุนนางก่อน งั้นก็เยี่ยมไปเลย เรากลับกันเถอะ ไป ท่านเจ้าเมือง บทความนี้เป็นอันดับ3ของข้อสอบสถานการณ์บ้านเมืองนะข้าก็เห็นด้วย วีรบุรุษใจตรงกัน อันดับ2ล่ะ 2 บทความที่เหลือแนวคิดเป็น2 ทางที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง ข้าคิดว่าบทปกครองประชาชนดีกว่า สอดคล้องกับมาตรการของเรามากกว่า ผู้คนไม่ก่อปัญหาก้าวนครก็ไม่มีปัญหา การสอบครั้งนี้ไม่เหมือนที่ผ่านมา เปิดทางให้คนสามัญเข้าร่วมสอบ ประชาชนเหล่านี้มาจากตลาดจากชนบท รู้จักชาวบ้านอย่างดี พอเขียนหลักการปกครองย่อมจะชำนา แต่ ญ ถ้าเจ้ามั่นใจเช่นนี้ มีความลำเอียงนะ ตอนนี้ระบบขุนนางมีประชาชนเข้ามาข้าคิดว่า ต่อไป9 นครควรควบคุมขุนนาง เข้มงวดมากขึ้น ปกครองขุนนางนี้ ดีกว่า ข้าเห็นด้วยกับที่เราเจิ้งพูด บทความปกครองขุนนางเปรียบเทียบกันแล้วยอดเยี่ยมกว่า การปกครองขุนนางเพื่อประชาชน ให้ผู้คนได้ผลประโยชน์ โดดเด่นกว่าจริงๆ ควรได้อันดับ 1 เอาแล้วไงบ้างผ่านไหม ประกาศผลแล้วเราดูแล้ว นายน้อยนายน้อยได้ที่ 1เขียนซิงนะ ไป รีบไปดูกัน สอบผ่านไหม ยอดเลยไม่ผ่านนึกแล้ว ที่ 1เขียนซิงจริงด้วย เจ้าสอบได้ที่ เราฉลองก็ได้แล้ว นายน้อยที่2เว่ยหลง อย่าทำตัวเป็นลูกคิดได้ไหมไปครั้งหนึ่งเอากลับมาชื่อเดียวเหรอ 1เว่ยหลงคนนี้ สอบติดจริง ๆด้วย เอ๊ะ เว่ยหลงล่ะ ข้าอยู่นี่ เว่ยหลง เจ้าสอบได้ที่ เป็นเรื่องที่คาดไว้แล้ว แต่ก็เพื่อแลกอิสรภาพ จะบอก10 คนที่เหลือเนี่ยมาให้หมดเลย ไม่งั้นข้าจะ เย้ย จะไล่จุกออก สักครู่นะ บ้านนั้นผู้ชายสอบไม่ผ่านเลยน่าสงสารจังเลย
ดับที่ ด้วยนะ สาม อันดับที่23 หมอฉินยินดีด้วยนายน้อย ไหนดูสิข้าอยากรู้ว่าใครสอบได้ที่ คุณชายรองเจิ้ง ด้วยความรู้ท่าน ไหน ทำไมได้แค่ 23 ล่ะ จังเลยทำยังไงถึงสอบได้ ด้วย ที่หนึ่ ด้ ง ว นะ ย ฮะ อะไร เอ๊ะ นะเกิดอะไร ฮะ ขึ้น ทางนั้นเกิดอะไรขึ้น เราไปดูกันเถอะ มีหมอไหมใครก็ได้นายน้อย ขอ ข้า ทาง ไม่ หน่ ไหว อย แล้ว ใครเป็น นี่เกิดอะไรขึ้น จู่ๆก็ล้มลง มาประ นะ คองหน่อย สายเนอะ เจ้าไหวเหรอ สิหมอน ายน้อย เป็นอย่างไรถินซิง ด้วยเนาะ บอกแล้วอ่านหนังสือให้นอนบ้าง นี่ ก็หวังว่าอย่างนั้น เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อืมเฮ้ย ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ไม่เป็นไรแล้ว ฟื้นแล้ว รีบไปพ้นเลยไหม เฮ้ย เฮ้ย เจ้าทำอะไรน่ะ แย่งที่หนึ่งข้าไป ยังกล้ามาลอยหน้าลอยตาอีกเหรอ ใช่ข้ายังเด็กเกิน นี่ แต่ระวังตัวไว้ให้ดีเถอะ นี่ ทำไมเป็นคนแบบนี้ นายน้อย อะ นายน้อย ช่วยชีวิตไว้แท้ ทางจะไม่มีหัวทั้งด้านนี้ เฮ้ย เอ้ยอะไรอ่ะ แสบแก้วหู ดูเหมือนเขาไม่เป็นไรแล้ว ๆอืม ไปจากนี้ คุณชายรองเจิ้ง หืม แล้วท่านหลังจากกลับไปแล้ว อธิบายใต้เท้าเจิ้งอย่างไร เชิญเลย ไหนจะลองว่ามาสิ ราชบัณฑิตใหม่ มี22 คน แต่เจ้ากลับได้ที่23 เจ้าเรียนหนังสืออยู่สำนักศึกษาทั้งวัน นี่เรียนไปถึงไหนกันล่ะฮะพรุ่งนี้น่ะ ราชบัณฑิตใหม่จะประชุมเช้ากัน หลานชายสุดที่รักของข้ากลับไม่มีสิทธิ์จะไปด้วย จะให้ข้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะอ่ะ หลานอ่านมีความสามารถธรรมดา ไม่เหมาะจะเป็นขุนนาง บรรพบุรุษทั้งหลายทำไมข้าสอนหลานที่ไม่คิดถึงความก้าวหน้าออกมาได้ แต่ผู้ท่านวางใจนะ ปีนี้ไม่ได้ปีหน้าสอบต่อ นะ แล้วถ้าเกิด ปีหน้ายังสอบไม่ติดล่ะ ฮะจะให้ข้าอกแตกตายหรือไร หลานไม่กล้าขอรับ เสียงอะไร ฟังเสียงนี้เหมือนกับกลองร้องทุกข์กลองร้องทุกข์เลยท่านเจ้าเมืองตั้งแต่เปิดเมืองมากลองร้องทุกข์ไม่เคยดังตอนนี้กลองร้องทุกข์ดังไม่ว่าท่านทำอะไรอยู่ต้องไปฟังคำร้องทุกข์ ใครกำลังตีกลองอยู่ ฟ้าดิน แต่เท้าเจียงเสนอฟ้านหวินเป็นขุนนางเหรอ ถูกต้อง งั้นท่านทั้งสองทำไมเกิดความคิด จนไปตีกลองร้องทุกข์ล่ะข้าย่อมมีเหตุผล เรื่องที่ไม่มั่นใจข้าก็ไม่กล้าทำ คารวะผู้อาวุโส ข้ารู้ว่าเพื่อการปฏิรูปพวกท่านทุ่มเทกายใจ แล้วยอมอ่อนข้อให้มากแล้ว ดังนั้นข้ารู้ว่าครั้งนี้ไม่ผ่านการสอบคัดเลือก ก็ไม่ตำหนิ
ในช่วงนี้ข้าค้นประวัติศาสตร์มากมาย สุดท้าย ในตำราเล่มนี้ หาวิธีแก้ไขได้ โอ้ยนี่ ตำราเล่มนี้บทที่ 7 วรรคที่ 5 บรรทัดที่ 36 หมายเหตุระบุว่า หากสร้างความดีให้กับบ้านเมือง ไม่สนอายุ ไม่สนฐานะ เลื่อนตำแหน่ง โดยเสนอให้เป็นขุนนาง ตามที่เขียนเอาไว้ ไม่สนอายุ ไม่สนฐานะ แต่ไม่ได้พูดถึงการแบ่งแยกชายหญิง ยิ่งกว่านั้นช่วงสอบคัดเลือกครั้งนี้ฟ่านอินเป็นฝ่ายเสนอ ภายใต้ดาบนักฆ่าเงา ปกป้องป้ายเข้าสอบของผู้เข้าสอบ ถึงทำให้การสอบดำเนินอย่างราบรื่นข้าคิดว่า ความชอบนี้มิอาจลืมได้ ก่อนหน้านี้ขุนนางเถียงกันว่าสตรีเป็นขุนนางได้ไหม เหตุใดมิให้ฟ่านอินเป็นตัวอย่างดูล่ะ หากว่าไม่เหมาะสมก็ไม่ต้องหารืออีก ข้าคิดว่าใต้เท้าเจียงมีเหตุผล ผู้อาวุโส ท่านคิดเห็นอย่างไร ฟานหวินคนนี้ แม้จะสร้างผลงานนี้ แต่ความชอบนี้ผ่านเกณฑ์หรือไม่ ยังต้องหาหรือ นี่เป็นช่วงปฏิรูปการสอบคัดเลือก ปกป้องคำสั่งใหม่ได้ ปกป้องประชาชนได้ เป็นความชอบชั้นยอด เรื่องนี้ทดลองดูได้ อ๋อ ฟ่านหวิน เมื่อเป็นเช่นนี้ อนุญาตเจ้าเป็นขุนนางฝึกหัด ทดลองปฏิบัติหน้าที่ ร่วมกับบัณฑิตใหม่ 春风吹来，花开雨季，落红花衬你，自由 ขอบคุณท่านเจ้าเมือง 不曾受过一礼，也愿一云之名点在ต่อไป 路上。 เชิญคุณนางบุญฝึกหัดฟ่านหวินเข้าตำหนัก 点亮前方长明的灯火，绕过那是非偏见和荒原，直到这条路在我懂的日月如梭，不忘岁月，锲而不舍。 ข้าฟ้านหวินคารวะท่านเจ้าเมือง ฟ่านหวินตามสบาย ขอบคุณท่านเจ้าเมือง 心若长明，寂 ตามธรรมเนียมแล้วเราควรทักทายบัณฑิตใหม่หน่อยนะ โอ้ยไป ยังดูสถานการณ์ไม่ออกอีกเหรอ อยากเป็นศัตรูกับไต้เท้าเจิ้งเหรอ มิกล้าหรอก ยิ่งกว่านั้นเนี่ย ก็มาได้บัณฑิตใหม่ทั้งหมดกระมัง เออ เอ้ยเราเจ้า ไม่ใช่หูหยินเจ้าเมืองที่ท่านแต่งตั้งเองเหรอ ข้าไปทักทายหน่อย ไม่เหมาะสมยังไง แผนการเฉพาะหน้า ก่อนที่คนหนุ่มสาวยังยืนไม่มั่นคง ไม่ควรเข้าใกล้มากเกินไป แบบนี้เป็นการปกป้องพวกเขา อ๋อ ไป เจ้าว่าวันนี้โอกาสสำคัญเช่นนี้ ทำไมเว่ยหลงไม่อยู่ล่ะ นั่นสิ สหายเว่ยหลงล่ะ แต่ท้าฟานท่านเจ้าเมืองเรียนเชิญ ท่านเจ้าเมืองเหรอ งั้นข้าไปก่อนนะ ฮะ ท่านเจ้าเมือง ท่านเจ้าเมือง
ฮะเรียกข้ามา ท่านเจ้าเมืองกลับไม่อยู่ฮะม้วนสอบคัดเลือก โอ้ม้วนสอบคัดเลือกจริงด้วย ท่านเจ้าเมือง เจอข้าต้องตกใจเพียงนี้เลยเหรอ ไม่ใช่นะ เมื่อครู่ข้าคิดว่าเว่ยหลง เหตุใดถึงไม่มา ท่านเจ้าเมืองทำไมไม่แปลกใจเลยล่ะ หลายวันก่อนข้าเจอเว่ยหลงแล้ว เขาลาออกกับข้าไปใช้ชีวิตอิสระแล้ว ลา อะไรนะ เขาบอกว่าลาป่วย ถึงไม่ถูกใต้เท้าเจิ้งตำหนิ เว่ยหลงเป็นคนรักอิสระทำอะไรตามใจตัว การเป็นขุนนางก็ผูกมัดเขาไว้ แล้วก็ไม่ต้องขัดหูขัดตาพวกเก่าแก่ด้วย ว่าแต่เจ้า เวลาอยู่กับข้าพูดถึงคนอื่นอยู่เรื่อย ครั้งก่อนที่เจอเจ้านานมาแล้วนะ เจ้าไม่มีอะไรอยากจะพูดกับข้าหน่อยเหรอ ข้า จริงสิ มีเรื่องหนึ่งพอดี หืม เมื่อครู่ในตำหนักใหญ่ ไม่สะดวกจะให้ ตอนนี้ เอ้า คืนเจ้าของเดิม ยังมีอีกไหม ยังมี อ๋อ ยังมีนะ แม้ว่าข้าถูกเลือกเป็นพิเศษ แต่ท่านเจ้าเมืองวางใจ ต่อจากนี้ไปข้าจะพยายามเต็มที่ไม่ให้ผิดหวัง ช่วยเหลือท่านเจ้าเมืองเต็มที่ ออกไปเถอะ ฮะ เมื่อเจ้าเรียกตัวเองว่าเป็นขุนนางข้า งั้นข้าให้ทำอะไรก็ต้องทำอย่างนั้น ออกไปเถอะ เป็นฟืนเป็นไฟเลย เมื่อครู่ที่ตำหนักใหญ่ก็ดีใจอยู่ไม่ใช่เหรอ ที่สั่งให้คนเอามา ของเจิ้งซื่อเหรอ ทำไมต้องเอาข้อสอบเข้ามาล่ะ เจิ้งซื่อคนนี้แม้จะน่ารังเกียจแต่เป็นคนมีความสามารถ เมื่อรับใช้ข้าไม่ได้ ก็ต้องระวังเขาหน่อย ดูให้ละเอียดสิม้วนข้อสอบหลักไม่เขียนสักข้อ ไม่เขียนสักข้อจริงด้วย ยังได้ที่ 23 อีก ทำไมเจ้าจำชื่อเขาได้อย่างชัดเจนเลยล่ะ ข้า จุดที่น่าแปลกก็ตรงนี้แหละ ไม่เขียนข้อสอบหลักสักข้อ ข้อสอบพิเศษกลับคะแนนสูง เหมือนข้อสอบทั้งสองนี้ไม่ใช่ฝีมือของคนคนเดียวกันน่ะ แล้วก็ ดูสถานการณ์บ้านเมืองสิ ตอบได้ยอดเยี่ยมมาก ดูข้อเขียนอธิบายสิ สงครามไม่อาจรักษาบ้านเมือง จึงควรหยุดสงคราม รองลงมาก็คือ ไตรตรองปัจจัย 5 เทียบกลอุบาย เพื่อหาความจริง 1 คือคุณธรรม 2 คือฟ้าดิน 3 คือที่ตั้ง 4 คือแม่ทัพ 5 คือกฎระเบียบ เมื่อลอยอีก รู้งี้ไม่เอามาให้เจ้าดูแล้ว